โอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวฟรีฟอร์มเนาะก็การทำฟรีฟอร์มจาก reference นะครับจาก reference ที่เรามีอยู่ก็จะเป็นรูปภาพหรือว่าตัว CAD model นะครับผมการใช้ T-Spline จริงๆแล้วการใช้ T-Spline เนี่ยมันจะเป็นงานกึ่งดีไซน์เนาะแล้วก็การปรับเชฟการadjust รูปร่างให้มันเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับดีไซน์ของเราที่เราได้ทำคอนเซปต์วางไว้นะครับเราก็มาดูกันเลยเนาะจะมีวิธีการแบบไหนบ้างอันดับแรกในบทนี้นะครับเราก็จะมีผมจะมีแคดไฟล์แล้วก็รูปภาพถ่ายไว้แล้วมันจะมี2อย่างที่เราจะต้องจัดการกับมันก็คือ1การสเกลรูปภาพ2ก็คือการขึ้นรูป T-Spline หรือว่างาน Surface ในตัว Autodesk Fusion นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไวๆเนาะหมดนี้อันดับแรกเดี๋ยวเราไปเอารูปมาก่อนเนาะไปที่ New แล้วก็ Path File ดับเบิลคลิกเนาะตัวผมรอแป๊บนึงเอาพอกดโปรแกรม Record ก็ค้างเฉยเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะเอาภาพเข้ามาเนาะมาดูสเต็ปแรกนะครับการที่เราจะทำการเซตอัพรูปภาพให้มันมีสเกลหรือว่ามาตราส่วนที่มันเขาเรียกว่าใกล้เคียงแล้วกันกับไซส์จริงๆที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับผมเรามาที่ Insert นะครับมันจะมีแท็บอยู่ด้านขวาเลยนะครับที่เขียนว่า Insert เนาะมันจะมีคำว่า Insert Canvas อันนี้คือวิธีแรกวิธีที่2เราอาจจะเข้าไปที่ตัวนี้ก็ได้ Create Form แล้วก็ไปที่ตัวนี้เลยนะครับด้านขวามือมันจะมีคำว่า Insert นะครับเราก็คลิกลงไปให้มันมีดรอปดาวน์เมนูแล้วเราก็เลือก Canvas นะครับหลังจากนั้นนะครับอันนี้ผมทำการอัปโหลดตัวไฟล์รูปภาพไว้ในตัว Autodesk Dice เรียบร้อยนะครับหรือว่า Autodesk Fusion Dice นะครับตัวนี้แล้วก็ Insert นะครับป้าบผมเอาไว้ที่ระนาบ x y นะครับเขียวกับแดงนะแล้วก็เลือกระนาบไปโป๊เข้าให้สเกลก็ไม่ต้องปรับอะไรอันนี้ opacity นะครับความโปร่งแสงเท่าไหร่นะครับผมเอา50ก็คือครึ่งหนึ่งไปเลยง่ายๆนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับกด display ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับนี่เสร็จแล้วกดโอเคคราวนี้เราก็จะได้รูปภาพเอามาวางไว้แบบนี้แล้วในตัวเบราว์เซอร์นะครับมันจะมีคำว่า Canvas ปรากฏขึ้นมานะครับปรากฏขึ้นมาต่อไปเราจะทำอะไรกับมันสิ่งที่จะต้องทำกับมันก็คือเราจะต้องทำการคาลิเบรตรูปภาพให้มันมีไซส์หรือว่าขนาดหรือว่าดิเมนชันใกล้เคียงกับความเป็นจริงก็คือไอตัวรูปภาพที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเราทำการ identify sizing ไว้แล้วนะครับก็คือ415มิลนะเรามาดูวิธีการคาลิเบรตนะครับก็ง่ายๆเลยให้เราไปที่ตัวนี้นะครับในเบราว์เซอร์Canvas นะครับคลิกขยายออกมาเราจะเจอรูปที่เราเอามาใส่นะครับคลิกขวาอีกทีหนึ่งเขาจะมีคำว่า Calibrate นะครับ Calibrate คลิก1ทีคราวนี้เรามองไปที่ Font View โดยกดที่ View View นะครับอันดับแรกเราซูมอินเข้ามานิดนึงแล้วก็คลิกจุดที่1ซูมเอาท์มาแล้วก็คลิกจุดที่2นะครับ
ปั๊บเขาจะขึ้น Dimension Dialog Box ขึ้นมานะครับตัวนี้เราให้เราพิมพ์ 415 ก็คือขนาดให้มันล้อตามตัว Dimension ที่เราต้องการนะ Enter พอกด Enter ปุ๊บเนี่ยภาพมันจะถูก Calibrate แล้วนะครับมันจะออกขยาย Zoom out นิดนึงนะครับแล้วก็เซตได้เลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือการ Calibrate เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขยายหน้าจอให้มันอยู่เซนเตอร์นี่เราก็จะได้รูปภาพที่มันมีขนาดใกล้เคียงเพราะฉะนั้นพอเวลาเราถ่ายรูปมาถ่ายให้มันได้สัดส่วนไม่ใช่ว่าจะดึงรูปให้มันแบบเขาเรียกบางคนชอบขยายเป็นแบบอันยูนิฟอร์มนะครับมันก็จะยืดไปซ้ายทีขวาทีหรือว่าบนทีล่างทีอย่างเงี้ยโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขั้นตอน Calibrate หลายๆคนชอบถามว่ามันอาจารย์พอเวลาเราเอาภาพเข้ามาจะรู้ได้ไงว่าพิกเซลหรือว่าสเกลเนี่ยมันได้กับไอสิ่งที่เราต้องการเนาะอันนี้ก็คือเทคนิคแล้วก็วิธีการนะครับเราต้องคาลิเบรตมันก่อนแต่เนื้อสิ่งอื่นใดเราต้องวัดมันมาด้วยนะครับเอาตลับเมตรเนี่ยวัดก็ได้นะโอเคเสร็จแล้วก็ finish sketch ไปคราวนี้เราก็ได้รูปภาพแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำการอัปโหลดไอตัวไม่ใช่อัปโหลดเอาไอตัวไฟล์ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าคอมโพเนนต์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็น step file หรือว่าตัว fusion file หรือว่าไฟล์สแกนก็ได้นะครับสมมติว่าอันนี้ผมเอาเข้ามาเรียบร้อยเนาะเอามาใส่ในภาพเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปโอเพนขึ้นมาคือตอนนี้ Fusion มันปรับเป็น Home มันก็จะแบบนิดนึงตกดับเบิลคลิกตอนนี้มันเป็น V3 ผมจะเอา V1 มาเลยนะครับเวอร์ชันที่1ปิดตัวนี้ไปรอโหลดนิดนึงโอเพนโอเพนโอเคไม่เป็นไรปิดโฮมไปอันนี้ก็คือตัวรูปภาพที่เราเอาเข้ามาใส่เนาะตัวรูปภาพที่เราเข้ามาใส่เห็นไหมครับมันก็คือรูปภาพตัวนี้แหละแล้วผมก็ทำการเอาไอ้ตัวcomponent ที่เป็น step file หรือว่าไฟล์ cat ที่เรามีอยู่แล้วเราก็ insert เข้ามานะครับเอามาเทียบเอาพูดง่ายๆก็คือเอามาเทียบถ้าเป็นภาษาแบบคือดับลงไปเลยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้อง calibrate รูปภาพให้มันได้สเกลก่อนนะหลังจากที่เราเอามาวางท่ากันอย่างนี้แล้วนะครับต่อไปขั้นตอนเดี๋ยวเราจะทำการสร้างไอตัวแฮนด์จับตัวนี้ที่เป็นโซนสีเหลืองเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้แหละให้มันสามารถแมทเข้ากับตัวรูปภาพได้นะครับคราวนี้เรามาดูเราจะใช้คำสั่งฟอร์มนะครับเบื้องต้นให้มารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับในตัว sub assembly นะครับที่เป็น internal mechanic ตัวนี้นะครับข้างในมันก็คือเป็นชุดเมคานิกที่อยู่ข้างในนะครับเพื่อความง่ายเราอาจจะทำการ visibility มันไปก่อนคือปิดไปก่อนให้เหลือแค่ canvas ไว้นะครับ fusion เนี่ยมันง่ายตรงนี้เปิดปิดเปลี่ยนเลเยอร์ได้นะครับง่ายคราวนี้เราลองหมุนดูมันก็จะเป็นภาพลักษณะตัว canvas ที่เราเอามาวางมันก็จะเป็นภาพลักษณะแบบเป็นเพลนนะครับวางอยู่บนระนาบที่เราเอามาแปะเหมือนตอนต้นเรื่องที่ผมทำให้ดูนะครับคราวนี้ปรับวิวคลิกมาที่ font view คราวนี้เราจะเริ่มจากตัวไหนเราจะไปที่
แท็บ solid นะครับแล้วก็มาที่คำสั่งในโหมดของ create panel create แล้วก็เลือกตัวนี้เลย form create form โป๊ะเขาจะทำการสวิตช์เข้ามาในโหมด form คราวนี้เราจะใช้คำสั่ง face นะครับ face คราวนี้เรามาดูนะครับเบื้องต้นเราก็จะเริ่มซูมอินเข้ามาใน dialog box เราก็จะใช้เป็นอะไรแบบนี้นะครับ simple ง่ายๆเลยนะครับเป็นแบบ simple ง่ายๆแล้วก็ลากเป็นทะแยงลากเป็นทะแยงลักษณะนี้เอาประมาณนี้คลิก1 ทีเลือกระนาบก่อนนะครับปั๊บแล้วก็เอาประมาณตรงนี้แล้วกันโชว์ลากทะแยงมาชึบกดโอเคก็จะได้ผิวประมาณนี้ได้ผิวขึ้นมา1ผิวนะครับผิวขึ้นมา1ผิวกลับไปที่ฟอนต์ต่อไปเราจะเริ่มทำการเข้าสู่กระบวนการ adjust มันadjust มันอันดับแรกก็ปรับตำแหน่งก่อนโดยใช้ภาพเป็น reference นะครับคลิกขวาแล้วก็เลือก edit form เนาะเราจะ move เข้าตำแหน่งประมาณนี้move เข้าตำแหน่งประมาณนี้นะคราวนี้เราก็ทำการจัดนะครับจัดตำแหน่งจัดรูปแบบอะไรต่างๆหลังจากนั้นนะครับถ้าเราทำการ move ตรงนี้มันจะกลายเป็นการ move อยู่บนระนาบนะครับ move อยู่บนระนาบต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการพลิกวิวนิดนึงไปที่ view queue นะครับเลือกด้านขวาตอนนี้ไอตัวระนาบมันอยู่ตรงกลางชิดกับรูปติดบนระนาบเดียวกับรูปเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะขยับมาทางด้านซ้ายผมเรียกง่ายๆแล้วกันซ้ายของเรานะครับสักประมาณ33แล้วกันเอา35ดีกว่าลงตัวไปนะครับผมลักษณะนี้คือมันก็จะมูฟออกมาจากระนาบเซนเตอร์เนาะแล้วก็กดโอเคหมุนนะครับระนาบมันก็จะยกห่างออกมาต่อไปเราจะมาที่วิวคิ้วโซนทะแยงแบบนี้นะครับโซนทะแยงมันจะเป็นการมองทะแยงลงไปนะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ Surface แล้วก็เลือก Edit Form ไปEdit Form เนี่ยมันจะเป็นการปรับแต่งอย่างที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับไปที่ Modify แล้วก็เลือก Edit Form Modify Edit Form ปุ๊บเลือกที่ขอบด้านบนเลยเข้าไปแล้วก็เลือกที่ขอบด้านบนเห็นไหมมันจะขึ้นตัวนี้แต่คราวนี้นะครับเราไม่เอาขอบนี้เราจะเริ่มปรับที่ขอบด้านข้างคลิกซ้าย1ทีคราวนี้จำเทคนิคตัวนี้ไว้ดีๆนะจำเทคนิคไว้ดีมันจะมี2คีย์ก็คือกด alternate ค้างกับไม่กดนะครับกด alternate ค้างกับไม่กดคราวนี้สเต็ปที่1ให้เราก่อนที่เราจะทำการดึงนะครับให้เรากดตัว alternate ค้างนะalternate ค้างปุ๊บแล้วก็ค่อยคลิกที่หัวลูกศรตรงนี้นะครับที่ดิ่งลงมาข้างล่างคลิก1ทีแล้วก็ alternate ค้างอยู่นะแล้วก็ดึงเสร็จเนี่ยมันจะเป็นผิวโค้งลงมาประมาณนี้ดึงเสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับเอาสัก13ดึงมา13แล้วกันต่อไปเราจะดึงจากหัวลูกศรในแนว horizontal นะครับก็คลิกก่อน1ที alternate ต้องค้างอยู่นะครับปั๊บแล้วก็ดึงออกไปฝั่งซ้ายตัวเองลักษณะนี้ออกไปสักประมาณ12มิลลิเมตรนะครับมันลบเพราะว่ามันสวนทางนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็มาที่ขอบนี้นะครับ alternate ค้างเหมือนเดิมนะalternate ค้างเหมือนเดิมอันนี้ทำยังไงเปลี่ยน direction เป็นตัวนี้นะครับที่ชี้ลงข้างล่างนะครับมันจะดูยากนิดนึงกด alternate ค้างเหมือนเดิมแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับคลิกซ้ายค้างที่หัวลูกศรแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้น alternate อย่าเพิ่งปล่อยนะครับห้ามปล่อย
เราก็จะได้ผิวที่มันเป็นผิวที่แบบโค้งขึ้นไปอย่างนี้หลังจากนั้นนะครับหมุนดูสักหน่อยเราจะได้ผิวที่เป็นแบบนี้โอ้โหต่อไปยังไงต่อนี่ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บไปที่ฟอนต์เหมือนเดิมไปที่ฟอนต์เราก็จะเห็นวิวที่เขาเรียกว่าอะไรตั้งฉากกับระดับสายตาของเรานะครับพอเข้าฟอนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการดึงตัวนี้นะครับดึงตัวนี้กดโอเคก่อนนะคลิกขวาที่เส้นแล้วก็เลือก edit form แล้วก็ดึงทิศทางที่มันไปทางขวาเนาะทิศทางที่มันไปทางขวาโชว์ไม่ต้องกด ordinate นะครับถ้าเป็น ordinate มันจะเป็นการกด ordinate ครั้งมันจะเป็นการเพิ่ม section ของผิวขึ้นไปนะครับคราวนี้เราจะดึงมาให้เสมอกับตัวนี้เส้นขอบตัวนี้นะครับดึงมาให้เสมอก่อนโชว์หลังจากนั้นก็ใช้จานเนี่ยเป็นการ adjust drag and drop นะครับเราก็ใส่สัก1ดู-1.5 สวยงามประมาณนี้แล้วก็ drag and drop ดูอีกทีก็ได้โชว์เราก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับโอเคหลังจากนั้นเราก็มาทำการปรับฝั่งนี้บ้างคลิก1ทีไม่ต้องกด ordinate เหมือนกันนะครับคลิกซ้ายให้มาถึงขอบสีดำๆนะให้มาถึงขอบสีดำๆถ้ามุมมันยังไม่ขนานหรือว่าตรงกับไอตัวขอบสีดำก็ปรับจากนี้ได้นะครับ1 มิลอย่างนี้ 0.5 ประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับผมเสร็จแล้วเรามาข้างล่างดับเบิลคลิกนะครับถ้าเราคลิกทีเดียวมันจะกลายเป็น1 section นะครับเวลาเราเลือกถ้าเราดับเบิลคลิกมันจะเลือกทั้ง alignment ของเส้นนะคราวนี้เราจะดึงมันลงมาวิธีการดึงมันลงมาให้เรากดมาที่จานตัวนี้นะครับตรง manipulation นะครับปึ๊บดึงลงมาให้ได้ประมาณนี้ขนานกับตัวนี้นะอยู่ใน alignment เดียวกันโอเคไหมเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับด้ามจับอีกฝั่งหนึ่งแล้วกดโอเคไปคราวนี้เราก็จะได้ประมาณนี้นะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนนะเห็นไหมครับนี่อันนี้ก็คือสเต็ปที่1สเต็ปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูการทำไอ้ด้ามจับอีกฝั่งหนึ่งก็คือบริเวณฝั่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้ขนาดคลิปเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับพอที่ให้เราสามารถก๊อปได้นะครับเพราะคราวนี้ผมอัดให้มันเป็นเขาเรียกว่าความละเอียดสูงนะครับ โอ้ยขออภัยครับก็เลยจำเป็นจะต้องหั่นคลิปออกนะครับเดี๋ยวมาดูในวิดีโอถัดไปเนาะในการสร้างซิลินเดอร์บริเวณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับลองทำตามจะได้ไม่ต้องยาวไปสวัสดีครับ